สวัสดีครับติ่ง DIY ครับวันนี้นะครับผมก็กำลังจะเอาเจ้า BYD ฮั่นปี 2022 นะครับไปคืนทางช็อปนะครับนี่นะเบลมี Pretension ด้วยนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยครบเครื่องจริงๆนะครับมันเป็นรถสมรรถนะสูงที่มีอัตราตอบสนองค่อนข้างดีมากๆนะตัวนี้เป็นตัวมอเตอร์คู่นะครับฉะนั้นอัตราการเร่งเนี่ยหรือว่าอัตราการตอบสนองเนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับเมื่อคืนที่เราไปทดสอบนะครับก็จะเป็นการขับวนรอบวงแหวน5นะครับซึ่งวงแหวน5เนี่ยก็คือประมาณ100กิโลเมตรนะครับสำหรับการทดลองขับนะครับรอบวงแหวน5เนี่ย3รอบเราเริ่มที่แบตเตอรี่ 70% นะฮะแล้วเราก็ตั้งค่าทริปให้เป็น0ทั้งหมดนะครับ100กิโลเมตรแรกเนี่ยก็ใช้แบตเตอรี่ไปประมาณ 20% นะครับแล้วก็100กิโลเมตรที่2ก็ใช้ไปเท่าๆกันนะฮะประมาณ 20% นิดๆส่วน100กิโลเมตรที่3เนี่ยใช้มากกว่า 20% ละช่วงแบตเตอรี่ต่ำๆเนี่ยการใช้พลังงานเทียบกับเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะใช้มากขึ้นนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นลิเธียมไอออนฟอสเฟตหรือ LFPช่วงค่าแรงดันช่วงต่ำๆเนี่ยพอแบตใกล้หมดเนี่ยมันจะลดลงค่อนข้างเร็วนะครับแผงควบคุมบนพวงมาลัยซีกซ้ายนะครับจะเป็นการควบคุม Cruise Control ต่างๆนะซึ่งเราก็ใช้ในการทดสอบในครั้งนี้นะครับส่วนซีกขวาเนี่ยก็จะเป็นการควบคุมพวกมีเดียแล้วก็โทรศัพท์และอื่นๆนะฮะข้อสังเกตอีกอย่างก็คือในรุ่นใหม่นี้นะครับตัวหน้าจอบอกข้อมูลหลังพวงมาลัยเนี่ยจะบอกด้วยว่ามีรถวิ่งอยู่ตรงไหนตำแหน่งไหนแล้วก็ระยะห่างเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับซึ่งตรงนี้เป็นการอัปเกรดเพิ่มขึ้นมาจากรุ่นเดิมซึ่งรุ่นเดิมเนี่ยจะเห็นข้อมูลได้น้อยกว่านี้นะฮะอันนี้จะเห็นเป็นข้อมูลเป็นวิชวลเลยว่าเรากำลังจะวิ่งผ่านรถคันด้านขวานะครับแล้วเราก็ยังอยู่ห่างจากรถคันข้างหน้าอยู่พอสมควรรถคันข้างหน้าก็วิ่งอยู่ที่ประมาณ80กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับและนี่ก็เป็นตัวอย่างของ Blind Spot Detection นะครับรถกำลังจะแซงผมขึ้นไปจากทางด้านขวามันก็จะเตือนนะครับเป็นไฟสีส้มอย่างที่เห็นที่กระจกมองข้างนะครับทั้งสองข้างเลยนะฮะอันนี้ก็เห็นชัดเจนเลยนะครับยิ่งช่วงกลางค่ำยิ่งเห็นชัดเลยและนี่ผมให้ดูตัวอย่างของการจับตำแหน่งของ BYD ฮั่นรุ่นปี 2022 นะครับจะได้ว่ามีการเห็นดาวเทียมทั้งหมด63ดวงนำมาใช้ในการคำนวณจริงเนี่ย37ดวงนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งของจีนนะครับเปโต GPS ของอเมริกานะครับ GLONASS ของยุโรปและก็ UFO นะครับทุกมาตรฐานเลยโหดมากๆครับอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆก็คือ HUD นะครับแสดงผลออกมาได้ครบถ้วนนะฮะแล้วก็สามารถที่จะทำงานพร้อมกันกับ Navigation ได้ด้วยนะครับจะบอกทั้งความเร็วลักษณะของการขับขี่ที่เราขับอยู่นะครับว่าเปิดโหมดอะไรบ้างนะฮะแล้วก็เป็นการทำงานควบคู่กันกับระบบนำทางซึ่งจะบอกด้วยว่าระยะทางอีกเท่าไหร่จะต้องเลี้ยวหรือว่าต้องเปลี่ยนทิศทางไปยังไงบ้างนะครับตรงนี้ผมถือว่าดีมากๆนะฮะเพราะว่ารุ่นก่อนเนี่ยจะยังไม่มี HUD นะครับและอย่างหนึ่งที่จะไม่เอ่ยถึงเลยก็ไม่ได้นะครับนั่นก็คือเรทของการรีเจนเวลาที่เราเบรกนะครับหรือ blending brake เจ้าตัวนี้นะครับสามารถทำเรทได้มากถึง99กิโลวัตต์นะฮะซึ่งตัวนี้ก็นับว่าเป็นตัวที่ทำเรทในการรีเจนไฟกลับเข้าไปช่วงที่เราเบรกเนี่ยมากที่สุดตัวหนึ่งที่ผมทดลองมาเลยนะครับเราทดสอบกันที่ SOC 9% ฉะนั้นมันก็พร้อมที่จะชาร์จไฟแบบแรงกลับเข้าไปในแบตนะครับและนี่ก็คือข้อสรุปนะครับจากการขับวนรอบวงแหวน5ทั้งหมด3รอบระยะทางรวมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ300กิโลเมตรนะครับอัตราการใช้พลังงาน50กิโลเมตรสุดท้ายเนี่ยจะอยู่ที่ 17.4 กิโลวัตต์อาวต่อ100กิโลเมตรนะครับจากแบตเตอรี่ 70% ตอนนี้เหลืออยู่ 8% นะครับและบนหน้าปัดเนี่ยบอกไว้ว่าเหลืออยู่51กิโลเมตรนะครับสำหรับอัตราการใช้พลังงานโดยรวมเฉลี่ยตั้งแต่รถคันนี้ขับมานะครับก็อยู่ที่ 20.7 กิโลวัตต์อาวต่อ100กิโลเมตรโดยประมาณนะครับอันนี้คือรวมทริปทั้งหมดเลยโอโดมิเตอร์เลยนะครับแล้วเราก็ใช้เวลาขับไปทั้งหมดนะครับ 3.6 ชั่วโมงแล้วก็ความเร็วเฉลี่ยต่อเนื่องเนี่ยอยู่ที่ 84 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับจะมีบางช่วงที่ขับขึ้นไปถึงความเร็วประมาณ100กว่าแล้วก็จะมีช่วงที่รถติดขัดบ้างก็จะลดความเร็วลงนะฮะสปีดของวงแหวน5จะอยู่ที่90กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปจนถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับในการทดสอบทุกครั้งนะครับผมจะใช้โหมดสปอร์ตนะฮะอัตราการใช้พลังงานถ้าดูเป็นกราฟนะฮะในช่วง50กิโลเมตรสุดท้ายก็จะเห็นได้ว่ามีการแกว่งค่อนข้างเยอะนะครับเพราะผมก็มีการเหยียบ
แล้วก็มีการเบรกนะครับมีการทดสอบระหว่างทางในการขับไปด้วยนะฮะซึ่งก็เป็นการใช้งานแบบเปลืองไฟจริงๆเนี่ยอยู่ที่ 17.4 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตรนะครับตัวนี้ระยะวิ่งตามสเปคจะเป็นตามมาตรฐาน CLTC นะครับซึ่งจากที่เราทดสอบไปเนี่ยจากแบตเตอรี่ 70% จะเทียบเท่ากับระยะ 431 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC แล้วเราก็ขับทดสอบวิ่งไปทั้งหมดเนี่ยจนเหลือแบตเตอรี่ 8% ก็จะเหลือระยะที่ 51 กิโลเมตรตามมาตรฐานเดียวกันนะครับเทียบเท่ากับว่าเราใช้แบตเตอรี่ไปทั้งหมดเนี่ย 62% ซึ่งก็จะได้ระยะทางทั้งหมดที่วิ่งจริงเนี่ย 300.1 กิโลเมตรนะครับแต่เทียบเท่ากับระยะทาง CLTC ที่ 380 กิโลเมตรนะฮะถ้าคำนวณออกมาแล้วเนี่ยก็จะได้เป็น 78.97% ของระยะทางตามมาตรฐาน CLTC นะครับที่ความเร็วเฉลี่ย 84 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและ Depth of Discharge 60% นะครับและรถรุ่นนี้นะครับสเปคจะอยู่ที่ 610 กิโลเมตร CLTC ถ้าเกิดชาร์จเต็ม 100% นะครับถ้าเราคำนวณย้อนกลับไปแล้วเนี่ยก็จะได้ 78.97% ของ 610 กิโลเมตร CLTC เทียบเท่ากับระยะจริงที่ประเมินได้ 480 กิโลเมตรนิดๆนะครับอันนี้ที่ความเร็ว 84 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวิ่งต่อเนื่องนะฮะถ้าเกิดการใช้งานจริงๆก็อาจจะมีการคลาดเคลื่อนไปจากนี้นะครับขึ้นอยู่กับสภาวะการขับขี่ณเวลานั้นจริงๆนะครับหลังจากที่เราวิ่งครบ3รอบแล้วนะครับเราก็ไปชาร์จ DC กันนะฮะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดเรื่องการชาร์จกันเลยครับตัวนี้นะครับถ้ารถล็อกอยู่จะเปิดไม่ได้นะฮะฝาชาร์จมันจะล็อกด้วยนะครับก็ต้องอันล็อกรถก่อนนะครับถึงจะเปิดได้นะฮะอันนี้เยี่ยมมากเราจะมาชาร์จ GB DC กันนะครับ2ขั้วใหญ่ตัวนี้เสียบเข้าไปเลยเดี๋ยวมาดูข้อมูลของการชาร์จกันครับซึ่งตู้ชาร์จนี้ก็จะเป็นตู้ชาร์จ60 กิโลวัตต์นะครับที่500โวลต์นะฮะแต่ว่าแบตเตอรี่ตัวนี้มันจะเกิน500โวลต์ฉะนั้นเครื่องชาร์จก็จะชาร์จอยู่ที่470โวลต์นะครับแล้วก็แม็กซ์ที่120แอมป์นะฮะแล้วตัวรถเนี่ยก็จะดันไฟให้สูงขึ้นเพื่อเข้าไปในแบตนะครับเดี๋ยวเราไปดูสถานะบนหน้าปัดจอแสดงผลหลังพวงมาลัยนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะฮะจะเห็นได้ว่าตู้จ่ายออกมา 57.3 กิโลวัตต์นะครับแต่ว่าเข้าไปในแบตจริงๆเนี่ย 55.3 กิโลวัตต์นะฮะก็มีการสูญเสียไปเล็กน้อยนะครับและเมื่อระดับแบตเตอรี่ไปอยู่ที่ 80% เนี่ยระดับของเรทการชาร์จก็จะถูกตัดลดลงมาเหลือประมาณ 50 กิโลวัตต์นะครับแต่ว่าค่าแรงดันไฟจะยังอยู่ที่ 470 โวลต์ออกมาจากตู้จ่ายอยู่นะครับซึ่งผมทำการชาร์จไปทั้งหมดนะครับประมาณ100หยวนนะฮะหรือก็ประมาณ500กว่าบาทนะครับเราได้ไฟกลับมาประมาณ80กิโลวัตต์อาวนะฮะจาก 8% มาเป็น 92% นะครับซึ่งตอนเราชาร์จมาจนถึง 92% เนี่ยความเร็วของมันก็ยังอยู่ประมาณ40กว่ากิโลวัตต์อยู่เลยนะครับในช่วงที่รอชาร์จนะครับผมก็ทำการทดสอบไปเรื่อยและก็เราได้ทำการทดสอบการลงแอปพลิเคชันบนหน้าจอควบคุมตรงกลางนะครับซึ่งก็จะมีลักษณะเหมือนกับแท็บเล็ตทั่วไปนะฮะผมก็ลองลง YouTube นะครับแล้วก็สามารถดู YouTube ได้บนรถเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็เป็นการชม BYD HUN ข้างใน BYD HUN นะฮะ Inception มากๆนะฮะซึ่งจอใหญ่ขนาดนี้ก็ดูได้เต็มตาเลยนะฮะการลงแอปพลิเคชัน APK เนี่ยก็แนะนำว่าควรจะหาซอร์สของ APK มาอย่างถูกต้องนะครับอย่าไปหาลงอะไรที่เราไม่รู้ว่ามาจากไหนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูแบบ VR บ้างนะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะแบบ VR เนี่ย default มันออกมาเป็นจอแนวตั้งนะผมก็ต้องหมุนให้มันเป็นแนวตั้งนะครับลองดูแบบเต็มจอนะก็ดูได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเวลาจะเคลื่อนเนี่ยเราต้องแตะนิ้วแล้วก็ลากจอไปมาแทนแล้วกันนะครับฉะนั้นดู YouTube แบบ VR แนวตั้งก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากในการลงแอปพลิเคชันต่างๆนะครับแล้วก็ใช้งานเหมือนกับมีแท็บเล็ตอยู่บนรถเลยนะฮะอันนี้ถือว่าดีงามมากนะครับคร่าวๆเนี่ยการทำงานของตัวจอตรงกลางเนี่ยถือว่าค่อนข้างสมูทมากๆเลยนะผมก็เลยสงสัยว่าเขาใช้ CPU ตัวไหนใช่ไหมครับก็เลยจัดการนอกเหนือจาก YouTube เนี่ยผมก็เลยลงแอปพลิเคชันที่เรียกว่า CPU-Z นะครับเดี๋ยวมาดูกันฮะซึ่งเจ้าจอกลางนี้นะครับก็จะใช้ CPU Snapdragon 750G นะฮะซึ่งก็จะเป็น CPU จากทาง Qualcomm นั่นเองโดยที่มีแกนประมวลผลทั้งหมด8แกนนะครับแล้วก็ RAM เนี่ยมา8 กิกนะครับพร้อมกับ ROM 128 กิกเลยทีเดียวก็เลยทำงานได้อย่างว่องไวแล้วก็ค่อนข้างสมูทมากเลยนะหลังจากชาร์จเสร็จแล้วเนี่ย
พอแบตเตอรี่มีมากกว่า 90% ผมก็ทำการทดสอบอัตราเร่งนะครับจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับก็เร็วกันจนแทบจะมองไม่ทันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเป็นช็อตๆนะครับช็อตแรกคือช็อตที่เวลายังเป็นศูนย์นะครับคือรถยังไม่เคลื่อนที่แล้วตอนที่รถเริ่มเคลื่อนที่แล้วเนี่ยเวลาก็เริ่มเดินพร้อมกันนะครับเราจะได้ตั้งต้นที่จุดเดียวกันนะฮะช็อตถัดไปเนี่ยเป็นช็อตที่รถทำความเร็วถึง50กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งก็จะอยู่ประมาณ 1.6 วินาทีนะฮะส่วนช็อตที่เรารอคอยนะครับช็อตที่เวลารถวิ่งไปจนถึงความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเวลาที่ใช้ไปนะครับจากเวลาตอนที่รถเริ่มเคลื่อนที่จะอยู่ที่ 4.16 วินาทีนะฮะซึ่งก็ค่อนข้างที่จะตรงกับทางซอฟต์แวร์ของทางรถเองนะครับเวลาเราใช้โหมดนี้เนี่ยมันจะจับเวลาตอนที่รถแตะความเร็ว50แล้วก็แตะความเร็ว100ด้วยนะครับใกล้เคียงกันเลยครับซึ่งถ้าทุกคนสังเกตนะครับช่วงแรกตอนที่เราเร่งเนี่ยล้อมีหมุนฟรีเล็กน้อยนะฮะฉะนั้นจากสเปคที่ 3.9 วิเนี่ยเราเสียเวลาช่วงแรกไปเล็กน้อยนะฮะถ้าเกิดถนนสภาพดีๆแล้วก็ตัวรถเนี่ยยางสภาพดีๆผมคิดว่า 3.9 เป็นไปได้นะครับแรงมากๆนะฮะตัวนี้เป็นแฟลกชิพของทางค่ายนะครับจากฝั่งราชวงศ์นะฮะส่วนที่จะเป็นของฝั่งมหาสมุทรเนี่ยก็จะเป็น BYD Seal นะครับซึ่งเรายังไม่ได้ไปลองนะแต่ถ้ามีเมื่อไหร่เนี่ยได้ไปลองแน่นอนนะครับช่วงล่างดีนะเนี่ยช่วงล่างใช้ได้เลยครับสามารถปรับได้ให้เป็นแบบสปอร์ตหรือแบบคอมฟอร์ตนะครับปรับความแข็งนะความนุ่มกับความแข็งแต่ว่ามันจะปรับระดับความสูงไม่ได้นะครับข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อคืนเนี่ยเราเห็นว่า HUD มันเห็นชัดมากๆใช่ไหมครับแต่พอตอนกลางวันเนี่ยมันก็เห็นชัดมากๆเหมือนกันนะฮะคือแบบ HUD นี่ผมชอบมากเลยโดยเฉพาะตอนที่เร่ง0 ถึง 100เนี่ยฮะเราจะมองเห็นตรงหน้าเราเลยบนเส้นถนนด้วยว่าความเร็วเป็นเท่าไหร่แล้วเราก็จะได้แบบคือไม่ต้องแบบก้มมองจอแสดงผลนะครับสำหรับเจ้า Key Fob ของ BYD Han เนี่ยมันก็สามารถที่จะใช้เปิดรถเวลารถไม่มีแบตเตอรี่เหลือเลยนะครับทั้งแบต12โวลต์แล้วก็แบตลูกใหญ่เนี่ยก็คือดันด้ามจับประตูออกมานะฮะมันจะมีช่องให้เสียบแล้วเราก็ใช้เจ้ากุญแจเนี่ยเสียบไขเปิดประตูได้นะฮะแล้วก็เจ้ากุญแจนี้ก็ยังสามารถที่จะใช้ในการไขกล็อกบล็อกได้ด้วยนะฮะคือเป็นการล็อกแบบแมนนวลเลยนะฮะฉะนั้นก็อย่าทำหายนะครับกุญแจมันจะเสียบในคีย์ฟอบแบบนี้นะฮะก็คือห้ามทำหายละกันข้อแตกต่างกับรุ่นเดิมเนี่ยจริงๆก็เพิ่มหลายอย่างนะฮะอย่าง HUD ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับการเพิ่มระบบน้ำหอมนะตัวนี้จะมีน้ำหอม3กลิ่นให้เลือกนะครับเราจะให้แบบให้มันพ่นออกมาอยู่ที่ช่องของผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยฮะให้มันพ่นแบบหนักแบบกลางแบบเบาหรือปิดก็ได้นะครับโดยตัวคาร์ทริดจ์เนี่ยจะอยู่ในกลอฟบ็อกในกล่องเก็บของด้านหน้านะครับเสียบได้3กลิ่นแล้วก็เลือกกลิ่นได้นะอันนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างเหมือนกันแล้วก็ความนุ่มแข็งของช่วงล่างอันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างเหมือนกันกับรุ่นใหม่นี้ฮะรุ่นใหม่จะมีรุ่นเก่าจะไม่มีนะครับส่วนเบาะนวดเนี่ยรุ่นเก่าอ่ะตัวท็อปจะเลือกติดได้เป็นออปชันเพิ่มนะครับแต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ยไม่ได้มีออปชันเพิ่มไม่รู้ว่าเขาจะเพิ่มมาหรือเปล่านะฮะแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีนะครับส่วนการขับขี่ทั่วไปเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะครับ Adaptive Cruise Control รวมกับ Lane Keeping นะฮะหรือที่เราเรียกว่า Intelligent Cruise Control เนี่ยทำงานได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับส่วนเรื่องการเปลี่ยนเลนอัตโนมัติตามที่เขาโฆษณาเนี่ยจะต้องรอซอฟต์แวร์อัปเดตก่อนนะครับแต่ตัวรถเนี่ยตัวฮาร์ดแวร์มันน่าจะพร้อมที่จะทำงานได้เหมือนกันนะเพราะจากที่เห็นเนี่ยมันจะสามารถบอกได้ว่ารถข้างหน้าอยู่ตรงไหนบ้างอะไรยังไงบ้างจะลักษณะคล้ายๆกับ Xpeng Neo หรือ Tesla นะฮะคือตัวเรดาร์แล้วก็ตัวกล้องของมันจะประมวลผลให้เห็นว่าตอนด้านหน้าเนี่ยมีรถอยู่กี่คันความเร็วเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยนะครับ ADAS เขาทำดีขึ้นมาเยอะเลย
ส่วนไฟและแสงสีก็คือสวยงามมากเลยนะฮะช่วงค่ำเนี่ยถ้าให้ดูตัวอย่างก็จะเป็นการล็อกรถหรือการปลดล็อกรถเนี่ยตัวแถบไฟนะครับก็จะออกมาเป็นแอนิเมชันนะครับอย่างนี้คือล็อกรถนะครับจะวิ่งจากด้านนอกเข้าไปด้านในแล้วก็ถ้าเกิดปลดล็อกรถเนี่ยก็จะเปิดจากตรงกลางออกไปด้านข้างครับอันนี้ทั้งไฟหน้าและไฟหลังเลยไฟหลังก็จะแตกต่างกันกับรถรุ่นแรกนะฮะและในส่วนของฟีเจอร์การจอดอัตโนมัติเนี่ยเราสามารถเลือกจอดให้มันหาเองนะครับแล้วมันก็จะเสนอช่องจอดมาให้เราเลือกแล้วกดเข้าไปจอดหรือเราสามารถที่จะเอาตัวรถเราเนี่ยไปวางในแนวจอดได้เลยมันจะให้เลือกแบบทะแยงแบบแนวขนานและแบบถอยจอดนะให้เลือก3แบบแล้วเราก็ลากไอ้ตัวกล่องนะไปไว้ในจุดที่เราจะจอดแล้วก็กดเริ่มมันก็ทำการจอดให้เลยนะครับตัวนี้ผมว่ามันเหมือนเกมเลยอะนะครับก็ใช้งานแล้วจะรู้สึกแบบเฮ้ยเจ๋งดีเพราะบางทีเนี่ยช่องจอดของเราอาจจะไม่ได้เป๊ะอะไรเงี้ยนะครับอย่างเช่นเวลาจอดแล้วอยู่ตรงมุมตรงหัวโค้งตรงทางเลี้ยวอะไรเงี้ยเอาตัวนี้มันจะปรับมุมการหมุนได้แล้วก็เอาไปวางให้มันถูกจุดนะครับมันก็จะจอดได้แบบสบายๆเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นการทดสอบคร่าวๆนะครับสำหรับเจ้า BYD Han รุ่น Performance นะฮะมอเตอร์คู่นะครับ0 ถึง 100อย่างแรงนะฮะการตอบสนองดีมากนะฟีเจอร์จัดเต็มนะครับแอร์แบ็กเนี่ยรอบคันเลยแล้วมีที่ขาด้วยนะฮะโดยรวมประทับใจเลยนะครับตัวนี้เข้าไทยน่าสนใจมากๆสำหรับใครที่สนใจเซดานที่มีสมรรถนะสูงนะครับถ้าเข้าตัวมอเตอร์คู่เข้านะตอนนี้เราก็มาลุ้นราคาว่าประกาศตัวที่ไทยแล้วเนี่ยจะเป็นรุ่นปี 2022 หรือว่าเอามามิกซ์กันนะครับเรายังไม่รู้รายละเอียดตรงนั้นก็มาลุ้นเรื่องราคาว่าจะเป็นเท่าไหร่นะฮะครับวันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะถูกใจแฟนๆ BYD แล้วก็ใครที่ชอบ BYD Han นะฮะสำหรับใครที่สนใจในเรื่องราวของรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับซับกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะออกมานะฮะขอบคุณมากเลยครับที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ